สวัสดีครับวันนี้ก็จะมารีวิวของเล่นผู้ใหญ่อีกชิ้นนะครับอันนี้นะครับเป็นปืนอัดแก๊สนะครับปืนบีบีกันนะครับตัวนี้นี่นะครับอันนี้สภาพถุงนะครับหิ้วมาจากห้างเมกานะครับสะพานเหล็กนะครับอันนี้ไปซื้อมาที่ร้านบิ๊กกันนะครับให้น้องที่รู้จักหิ้วมาให้นะครับนี่นะครับชุดพร้อมเล่นนะครับใส่ถุงแบบนี้นะครับเดี๋ยวจะมาเปิดถุงดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างเปิดถุงออกมาชุดพร้อมเล่นก็จะมีอย่างแรกนะครับเป็นซิลิโคนนะครับซิลิโคนสำหรับฉีดโอลิงปืนนะครับดูแลสภาพลูกยางช่วยหล่อลื่นนะครับตัวนี้ซิลิโคนตัวนี้นะครับต่อมาก็จะเป็นแก๊สนะครับแก๊สที่ใช้เล่นกับปืนบีบีกันนะครับก็เขาจับตัวนี้มาให้นะครับยี่ห้อ V Gas นะครับ V Gas Core Power High Quality Green Gas นะครับขนาด700 ml นะครับเป็นแก๊ส C3H8 นะครับคอมมา C4H10 นะครับตัวนี้สีน้ำเงินนะครับสีสวยงามดูดีมากนะครับฝาสีดำนะครับนี่เป็นแก๊สกระป๋องใช้เล่นกับปืนบีกันนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นลูกกระสุนนะครับเป็นลูกเซรามิกนะครับสำหรับเล่นกับปืนบีบีกันนะครับ 0.12 เกรนนะครับ Made in China เป็นลูกขนาด 5.95 นะครับบวกลบ 0.01 มิลลิเมตรนะครับ Premium Airsoft BBS นะครับน้ำหนัก 0.20 กรัมนะครับ 400 นัดนะครับนี่ครับตัวนี้นะครับเขาจับมาให้นะครับนี่นะครับชุดพร้อมเล่นนะครับฝากน้องหิ้วมาจากสะพานเหล็กนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวปืนบีบีกันนะครับตัวนี้นะครับนี่บอดี้กล่องจะเป็นแบบนี้นะครับชุดเซตบ็อกของเขากล่องสีเหลืองนะครับเป็นรุ่น Army Armament ครับ R31 ครับ Army Armament รุ่น R31 นะครับนี่ก็เป็นปืนตระกูลโค้นะครับ1911ตัวคลาสสิกนะครับเดี๋ยวเปิดดูกันนะครับว่าจะสมจริงขนาดไหนนะครับนี่นะครับแกะกล่องรีวิวกันให้ดูนะครับก็จะมีอุปกรณ์ภายในกล่องประมาณนี้นะครับนี่เป็นคู่มือนะครับคู่มือการเล่นนะครับคำแนะนำข้อควรปฏิบัตินะครับข้อควรระวังนะครับการบำรุงรักษาครับนี่คู่มือเป็นภาษาอังกฤษนะครับ Army Armament 1911ตัวคลาสสิกนะครับนี่นะครับคู่มือของเขามีซองกันชื้นนะครับกันชื้นมีตัวปืนนะครับตัวปืนบีบีกันนะครับนี่นะครับสำหรับตัวปืนบีบีกันโค้1911นะครับนี่นะครับนี่ครับก็บอดี้ก็น่าจะทำจากเหล็กอลลอยนะครับไม่ใช่เหล็กก้าครับไม่ใช่เหล็กก้านะครับ
ำหรับรุ่นนี้เป็นรุ่น M1911A1 นะครับ US Army นะครับตรงนี้จะยิงเลเซอร์สลักข้อความไว้นะครับ M1911 US Army USA นะครับนี่ประกับเป็นพลาสติกนะครับพลาสติกสีน้ำตาลนะครับอันนี้มีเซฟสมจริงนะครับเหมือนของจริงเลยเหมือนปืนจริงมีหลังอ่อนเหมือนกันนะครับระบบหลังอ่อนแกะจุกออกนะครับนี่นะครับนี่ตัวปืนนะครับต่อมาเป็นแมกกาซีนนะครับแมกกาซีนเป็นตัวนี้นะครับหน้าตาแบบนี้นะครับมีที่เติมแก๊สนะครับแล้วก็มีวาล์วปล่อยแก๊สนะครับตัวนี้สำหรับตัวนี้เป็นงานของประเทศจีนนะครับงานจีนก็ได้มาราคาหน้าร้านนะครับเฉพาะปืนกล่องนี้นะครับก็ 2,800 บาทนะครับพร้อมแมกกาซีนกับตัวปืนนะครับ 2,800 บาทนะครับยังไม่รวมตัวแก๊สกับซิลิโคนกับลูกนะครับนี้ก็ได้แค่นี้นะ 2,800 บาทก็มาดูตัวปืนกันต่อนะครับดูระบบกลไกนี่นะครับเดี๋ยวค้างสไลด์ให้ดูกันลำกล้องเป็นอัลลอยนะครับอัลลอยสีเงินไม่ใช่เหล็กแต่อย่างใดนะครับนี่เป็นระบบนกสับนะครับนี่มีนกนะครับง้างนกนี่แม็กยังมีแก๊สอยู่นะครับปืนก็เลยทำงานนะครับตัวนี้แต่โชคดีที่ยังไม่มีลูกกระสุนปืนค้างอยู่ในลำกล้องนะครับก็ควรระวังให้ดีนะครับนี่อันตรายนะครับถ้ามีลูกอยู่อาจจะไปถูกสิ่งกีดขวางได้นะครับตัวนี้นี่ก็สวยงามสมจริงครับขนาด1:1ครับเท่ากับขนาดจริงเลยนะครับแต่ว่าวัสดุไม่แข็งแรงเท่ากับปืนจริงนะครับตัวนี้สวยงามน่าเล่นนะครับก็สำหรับชุดนี้ไม่ได้ซื้อสปีดโหลดเดอร์มาด้วยนะครับสปีดโหลดเดอร์สำหรับบรรจุลูกกระสุนใส่ในแม็กนะครับนี่ซื้อมาด้วยก็ใช้วิธีการหยอดลูกครับหยอดลูกลงตรงนี้นะครับหรือข้างล่างนี้นะครับหยอดได้2 ตำแหน่งนะครับขนาดบรรจุของแมกกาซีนก็บรรจุละ20 นัดนะครับสิ่งตัวนี้เป็นงานจีนนะครับตัวนี้ไม่มีประกันนะครับแม็กก็ดูเผินๆเหมือนปืน1911ของจริงนะครับดูการเลเซอร์นะครับซอฟล่องนะครับดูมิติปืนนะครับตัวนี้สมจริงนะครับแต่เป็นปืนบีบีกันนะครับปืนอัดแก๊สนะครับสำหรับซ้อมยิงเป้ากระดาษซ้อมฝึกฝีมือนะครับตัวนี้
หรือลงสนามแข่งขันได้นะครับ ความเร็วกระสุนก็อยู่ประมาณ330ถึง350นะครับแล้วแต่แรงดันแก๊สนะครับสวยงามครับแต่ด้ามประกับด้ามตรงนี้เป็นพลาสติกนะครับไม่ใช่ไม้แต่อย่างใดนะครับสมจริงครับระบบการทำงานก็เดี๋ยวมารีวิววิธีการเติมแก๊สแล้วก็บรรจุลูกพร้อมเล่นนะครับสำหรับวันนี้ก็มารีวิวภาพรวมให้ฟังก่อนครับสำหรับของเล่นใหม่ตัวนี้นะครับเอามาฝึกยิงเป้ากระดาษยิงกล่องฝึกฝีมือนะครับเพราะว่าถ้าไปใช้ปืนจริงกระสุนจริงมันก็จะหมดงบประมาณค่าใช้จ่ายเยอะนะครับก็เลยใช้เป็นตัวนี้ฝึกยิงเป้าไปก่อนครับเพราะค่าใช้จ่ายมันถูกนะครับแต่ให้ความรู้สึกคล้ายๆกับปืนจริงนะครับก็มีแรงรีคอยล์และเป็นระบบโบว์แอคชั่นนะครับโบว์แบ็กนะครับคือสะท้อนแรงถอยนะครับคล้ายๆกับปืนจริงนะครับแต่ว่ามันเบากว่ามากนะครับเบากว่าลูกกระสุนที่พุ่งออกไปจากลำกล้องก็เบากว่านะครับก็จัดว่าเป็นของเล่นนะครับไม่อันตรายนะครับวันนี้ก็มีโอกาสได้มารีวิวได้มาแกะกล่องอัดวิดีโอไว้นะครับเป็นที่ระลึกเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับเก็บไปดูว่าเคยมีปืนบีบีกันแบบนี้หน้าตาแบบนี้นะครับครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับที่ได้มีบีบีกัน M1911 นะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสำหรับก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะครับจากกันไปด้วยปืน M1911 นะครับ A1 US Army นะครับนี่ตัวนี้งานจีนสวยงามนะครับก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ